ต้นตระกูลเดิมฝั่งพระราชมารดาของพระมหากษัตริย์เรียกว่าสาราชินีกุลโดยราชินีกุลในรัชกาลที่1คือสกุลณบางช้างชูโตและบุญนาคราชินีกุลในรัชกาลที่2คือสายเทพหัสดินมนตรีกุลอิสรางกุลณอยุธยาราชินีกุลในรัชกาลที่3คือสายสกุลสิริสัมพันธ์ราชินีกุลในรัชกาลที่4คือสายสิริวงศ์ณอยุธยาราชินีกุลในรัชกาลที่5คือสายสุจริตกุลราชินีกุลในรัชกาลที่6ไม่ปรากฏมีราชินีกุลในรัชกาลที่7คือราชสกุลสวัสดิวัตรคัดขนางณอยุธยาราชินีกุลในรัชกาลที่8ไม่ปรากฏมีราชินีกุลในรัชกาลที่9คือสาราชสกุลกิติยากรและสนิทวงศ์ณอยุธยาและสุดท้ายราชินีกุลในรัชกาลที่10สายตระกูลติดใจนั่นเอง